มีควันอยู่เลยค่ะเค้กกล้วยหอมเนี่ยนะคะจะทานตอนอุ่นๆหรือทานตอนเย็นแล้วก็อร่อยไม่หวานนะตัวนี้ไม่ค่อยหวานเลยหวานติดปลายลิ้นอ่อนๆเท่านั้นเองสวัสดีค่ะมีนาเองค่ะขอต้อนรับสู่ช่องมายสะพายตุรกีนะคะวันนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมกันค่ะแต่ว่าเป็นเค้กกล้วยหอมสไตล์มีนานะใช้แค่ช้อนหรือซ่อมผสมเอาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและทำเพียงแค่5นาทีเท่านั้นตัวนี้ผสมข้าวโอ๊ตนะเพราะว่ามีนาอยากทานข้าวโอ๊ตแล้วก็ไม่อยากทานหวานมากเพราะฉะนั้นจะออกมาเป็นแบบเฮลตี้นิดนึงใครอยากใส่แป้งโฮลวีตก็ใส่ลงไปแทนแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยนะคะไปเริ่มทำกันเลยไหมคะตัวนี้บอกเลยว่าเนื้อในเนี่ยนุ่มหวานน้อยค่ะและมีความมันของข้าวโอ๊ตอร่อยจริงๆทำแค่5นาทีก็เสร็จแล้วไม่ว่าจะนึ่งนะคะหม้ออบลมร้อนแอร์ไฟเออร์หรือว่าจะอบแบบมีนาก็อร่อยไปทำกันเลยดีกว่าค่ะทำเค้กกล้วยหอมกันค่ะกล้วยหอมมีนาเหลือนิดเดียวเริ่มจากความกะนะคะมีนากะเอานะแต่ว่าสำหรับบางท่านชอบให้ช่างให้กล้วยค่ะกล้วยหอมเนี่ยราคาดำจริงอะไรจริงอ่ะ1ลูกจริงๆแล้วของมีนาเป็นลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะก็ใส่ไปเท่าไหร่ดีนี่คือกะเอาจริงนะเนี่ยประมาณ2ลูกใหญ่ละกันนะคะติ้งต่างกันไปเพราะว่าลูกเล็กของมีนามันก็เท่ากับ2อันเนี่ยเท่ากับ1อันใหญ่172กรัมนะคะตัวนี้น้ำตาลทรายแดงใครไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะก็คือถ้าใครไม่ชอบหวานเลยไม่ต้องใส่นะกล้วย175กรัมหรือ2ลูกใหญ่น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะมีนากระตักนี้เลย2ช้อนโต๊ะไม่ชอบหวานไม่อยากให้หวานมากก็2ช้อนโต๊ะครึ่งประมาณ45กรัมน้ำตาลทรายแดง2ช้อนโต๊ะครึ่งตักไปเถอะค่ะใครไม่มีเครื่องชั่งนะตักไปแบบมีนานี่แหละไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ยค่ะเราก็บดกล้วยถ้าไม่มีเครื่องบดแบบมีนาใช้ซ่อมนะคะหรือใช้เครื่องปั่นเอาก็ได้ค่ะบดแบบนี้นะคะไข่ไก่วันนี้ใช้เบอร์1นะคะเบอร์1 2ฟองเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็พักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องก็คือไข่ไก่อุณหภูมิห้องนั่นเอง2ฟองเนยละลายค่ะเนยละลายไม่ชั่งนะ2นะคะ2ช้อนโต๊ะเอากลิ่นค่ะแล้วก็น้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชคือมีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวัน1 2 3มีนาอยากให้เขาฟูก็เลยใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยส่วนเนยเนี่ยค่ะก็เพิ่มกลิ่นคนทุกอย่างให้เข้ากันไม่ค่อยหวานนะคะตัวนี้นมจืดครึ่งถ้วยตวงใครแพ้นมใช้น้ำเต้าหู้นะคะใช้น้ำนมอัลมอนด์พูก็ติดอ่างคราวนี้มีนาอยากกินข้าวโอ๊ตค่ะก็คือเห็นเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นเขาเพื่อสุขภาพกันมีนาก็อยากเพื่อสุขภาพบ้างวันนี้อยากกินรสชาติของข้าวโอ๊ตนะคะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปครึ่งถ้วยตวงนะคะข้าวโอ๊ตเนี่ยไม่ได้ชั่งให้นะชั่งให้หน่อยก็ได้ชั่งแล้วมีนาก็ไปไม่ถูกทางข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยตวงนะคะประมาณ11กรัมอันนี้ก็เรื่องจริงเลยใครไม่ใส่แป้งนะคะใส่ข้าวโอ๊ตอย่างเดียวเลยก็ได้แต่ว่ามีนาจะใส่แป้งเค้กหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปด้วยเพราะว่าไม่ได้อยากจะแบบเฮลตี้สักทีเดียวเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งจ้ะใส่แป้งลงไปประมาณ1ถ้วยตวงใครใช้แป้งเค้กนะคะก็คือใส่แป้งเค้กลงไปเลย1ถ้วยตวงแต่ว่าเผอิญมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์มีนาอยากให้แป้งเขาเบาและนุ่มมีนาก็เลยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวงกับแป้งข้าวโพดค่ะ1ช้อนโต๊ะคือถ้าเขาร่อนรวมกันแล้วเขาก็จะทำให้เค้กเนื้อเบา
ผงฟูค่ะผงฟูประมาณ1 ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วร่อนถ้าเค้กมีความเขาเรียกว่าอะไรอะคือความหนึบเกินเราสามารถเติมนมเติมกล้วยลงไปได้นะคะแล้วก็ถ้าเขามีความใสเกินสามารถเติมแป้งลงไปได้จบเสร็จแล้วใครอยากใส่ช็อกโกแลตใส่คนทุกอย่างให้เข้ากันใช้ที่ปั่นมือถือได้ไหมใช้ได้ใช้ตะกร้อมือได้ไหมใช้ได้ค่ะนึ่งได้ไหมนึ่งได้เดี๋ยวเราตักเลยค่ะนี่ค่ะเนื้อแบบนี้ที่เราต้องการตักใส่พิมพ์เลยค่ะพิมพ์อะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะวันนี้มีนาใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะตัวนี้ใครอยากได้นะบอกเลยนะที่เพจมีขายนะคะอินบ็อกไปที่เพจใหม่สะพายตุรกีได้เลยจ้ะคือ FC บางท่านอย่างเงี้ยไม่อยากซื้อยกร้อยไงที่เพจเขาก็แบ่งขายเป็นแบบ10 อัน10 อัน10 อันอย่างเงี้ยเลือกสีได้ตักไปค่ะประมาณเศษ3/4นะคะของพิมพ์ใครจะใส่ผงชินามอนลงไปก็ได้นะคะมีน้ำไม่ได้ใส่อ่ะหวานกำลังดีแอบชิมเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะข้าวโอ๊ตอยากใส่ถั่วใส่ค่ะแต่ว่าอย่าใส่เยอะการที่เราใส่ธัญพืชอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะไปกดแล้วเค้กเขาจะหนักพอเขาหนักแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นฟูอย่างที่เราวาดฝันเห็นไหมว่ามีนายังมีผงแป้งอยู่แต่มีนาก็ไม่ค่อยมายอ่ะเพราะว่าอยากได้ประมาณแบบกึ่งเนื้อมัฟฟินนะคะทำเป็นเยอะเรากินเอง ใส่ลูกเกดก็ได้ ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลหรือลดน้ำตาลลงก็ใส่ลูกเกดลงไปก็จะได้ความหวานของลูกเกดเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยนี่แหละค่ะนี่นะคะหั่นใส่ได้ไหมได้อยู่นะวางลงเลยค่ะนี่เค้กกล้วยหอมหรือใครจะวางอย่างนี้ก็ได้จะวางอย่างนี้ก็ได้อบนะคะที่ไฟ170 องศาไฟบนล่างนะคะจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้จนเค้กเขาสุกเดี๋ยวเราเช็คเค้กสุกกันของมีนาเนี่ยกล้วยมันเป็นแบบมันเต็มที่ละอ๋อให้หงายด้วยอบเลยค่ะไปค่ะอบเลยนะคะลุ้นอยู่ค่ะว่าจะล้นหรือเปล่าอบออกมาประมาณ20 นาทีได้นะคะถ้าใครอบยาวไปชอบสีสวยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยค่ะเค้กกล้วยหอมดูที่สีเอานะคะสีอะใครแบบว่าชอบสีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือสีอ่อนสีเข้มอะดูที่สีเอานะคะถ้าใครชอบสีอ่อนสีเข้มอะเนาะได้แกะเนื้อในให้ดูค่ะมาเค้กกล้วยหอมของเราเขาก็จะติดกระดาษเป็นเรื่องปกติเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใส่ไขมันเยอะค่ะถ้าเราใส่น้ำมันเยอะๆเขาก็จะไม่ติดกระดาษยังมีควันอยู่เลยค่ะเค้กกล้วยหอมเนี่ยนะคะจะทานตอนอุ่นหรือทานตอนเย็นแล้วก็อร่อยเวลาให้ดูเนื้อใกล้ๆเห็นไหมคะเขามีความแบบไม่หวานนะตัวนี้ไม่ค่อยหวานเลยหวานติดปลายลิ้นอ่อนๆเท่านั้นเองใครชอบหวานนะคะเติมน้ำตาลลงไปนะคะหรือจะเติมกล้วยลงไปก็ได้ไม่ว่ากันอร่อยอยู่นะแค่5 นาทีนะคะเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตเนี่ยทำอะไรก็อร่อยเนาะ
ยังไงคราวหน้านะคะ อยากให้มีนาทำอะไรรบกวนเขียนมาใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวมีนาจะทำให้เนาะถ้าวัสดุในบ้านมีนะส่วนผสมในบ้านมีอย่างเงี้ยมีนาทำให้ค่ะแต่ว่าถ้ายังไม่มีหรือหายากเนี่ยก็ขอฝากไว้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ